ที่มันเราซับกลับไปแล้วส่วนตกเลยมันเยอะอยู่โอเคนี่เดินสวยวิ่งยาวดีกว่าแล้วก็ใส่ก้านอยู่โอ้ลองบินหน่อยไหมว่าอะไรไวไม่ไวดีไหมครับเลย โอเคประกันหมดนะครับตอนนี้แน่นกว่าอันนู้นอีกธรรมดาบินไม้ก็ต้องลองรอบนะเราลงนะเพราะว่าน้ำมันก็มีเยอะแหละแต่ว่าเอาชัวร์ไม่ชัวร์ ไปแล้วเขาลงเองแล้วนะพี่ป้อมไปเราไปดีกว่า โอเคนะลงได้สบายโอ้ยฝีมือแบบนี้ พี่ป้อมครับไปทานเบียร์ดีกว่าครับพี่ป้อม แล้วเหรออะไรครับเขาเปิดกัน ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อนครับสบายหัวบินนิยาน้ำมันอ่ะ ผมบินไป ปล่อยอยู่ฮะใครหัวหักเพราะอะไรพี่เหรอได้เบียร์เดี๋ยวพี่จะ ทรู ให้พี่ป้อม พาร์ทต้องดิ ฮะ ทรูพาร์ทต้องดิพี่ พาร์ทเหรอใช่ติดลูกไงคุยกันนะไปเดินกลางน้ำ ระวังสายไฟเข้าไปงั้นเดี๋ยวยังไง เดินกลางน้ำแล้วหยอดกาวอะไรไม่เป็นไรนะมัน เราได้ไปกับในเบียร์เนี่ย มันก็เบิร์นใส่ก็ครับดีครับแล้วไงก็ใส่หัวนี่แหละเห็นไหมอย่าบินลงมาเติมมันบินไม่ เนี่ยพี่นี่อ่ะพี่เดี๋ยวผมลงพาร์ทมาทีเดียวเดี๋ยวขึ้นไปแล้ว เอาแล้วไม่ลงเหรอ อุ้ยพี่ลงก่อนจ้ะให้ผมลงเหรอต้องให้พี่ชัยถอยก่อนพี่ป้อมลองเทรนดูนะ จนโอเคแล้วอ่ะเทพี่เทนใช่ไหม เทรนพี่ มาอยู่นี่ พี่ยายสูงก่อนนะบินสูงก่อนนะผมตัดแล้วนะพี่ โอเคเอาก่อนมาก่อนโอเคหนักตัดแล้วโอเค ตัดแล้วไหม ตัดเลยตัดหัวมันนิดนึงปล่อยมาที่มาปล่อยมาทางนิดปล่อยมาดีรับดี ผมมีเครื่อง ทั้งหมดเลยรับ เลยเหรอ สวยที่รับนิดนึงรับหมดเลย โอ้โห หมดแล้วหมดมันต้องเพิ่มแล้วโอเคแต่ว่าอยู่ที่เพิ่มดีกว่า